เติมแพ็ค RX คุ้มๆพร้อมสนับสนุน Mr. L ไปในตัวได้แล้ววันนี้ที่ The Hunt Shop แอดไลน์เลย @The Hunt Shop สามารถสแกน QR Code บนจอหรือตามมาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆผม L จาก Channel Mr. L ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ครับตัวละครมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงครับผมเพราะว่าผมเนี่ยได้มาปั้นตัวเด็กตัวใหม่ครับผมที่เอามาไว้ทำคลิปในวันนี้โดยเฉพาะนะครับก็จะเป็นตัวนินจาสายกายภาพในเซิร์ฟ Endboss เซิร์ฟล่าสุดนี่เองครับผมเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดว่าจะตามมาเล่นอย่าตามมานะครับผมคงเล่นเอาไว้แค่ทำคลิปนั่นแหละแล้วก็คงจะเทละกลับไปเล่นตัวหลักอย่างเดียวก็เหนื่อยพอแล้วนะครับผมตัวละครนินจากายตัวนี้เนี่ยครับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันไปครับก่อนหน้านี้มันมีแพทปรับสมดุลออกมาที่ผมมองว่าเฮ้ยมันปรับแบบนี้เนี่ยคนงบน้อยเนี่ยน่าจะพอหยิบมาเล่นเป็นตัวเลือกได้นะครับผมก็เลยเอาตัวผมนะครับมาเป็นคนทดลองครับปั้นตัวละครใหม่ที่เซิร์ฟใหม่ขึ้นมาเลยดูว่ามันจะเล่นได้จริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาแนะนำตัวละครนิดนึงครับตัวละครตัวนี้เลเวล53จ็อบ36เลยนะครับผมก็ถือว่าตามมาตรฐานตัวเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปเพราะว่ามี2วันที่ผมลืมบอทนะครับขี้เกียจไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นนะครับจริงๆเลเวลน่าจะไวกว่านี้นิดนึงอาจจะประมาณเลเวล5455แล้วอะไรเงี้ยนะของในตัวส่วนใหญ่เป็นของขาวครับตามภาษาคนมาเล่นชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้ทำอะไรแต่ประดับนี่เป็นประดับสเตนนะครับเพราะว่าอาชีพเนี่ยมันต้องการสเตนในการทำดาเมจเดี๋ยวค่อยไปทำความเข้าใจกันในคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมอุปกรณ์ส่วนหัวก็ไม่มีอะไรครับมีการ์ดใบหนึ่งแล้วก็ผมเติมแพ็คถูกสุดไป39 บาทเลยสักอย่างนะครับเอามาเป็นเงินซื้อของคราฟตอนวันแรกๆนอกจากนั้นก็ไม่ได้เติมอะไรเพิ่มแล้วครับพวกของในตัวก็จะมีออฟที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่ามันมีกิจกรรมแจกจากเมือง Endboss อยู่ตอนนี้นะครับก็ทำให้มีออฟมาทำของอะไรค่อนข้างเร็วแล้วก็ด้วยระบบบ้านแบบใหม่นะครับทำให้ผมรู้สึกว่าตัวละครช่วงต้นเกมทำออฟแมวได้ไวขึ้นค่อนข้างมากค่อนข้างเอื้อตัวละครที่ใช้ค่าสเตตัสพวกนี้ค่อนข้างเยอะครับของนี้ก็เรียกได้ว่าตามมีตามเกิดครับประดับจะเป็นประดับไล่เลยแต่อาชีพนี้ผมว่าประดับไล่ค่อนข้างสำคัญกว่าประดับเจาะในช่วงแรกๆที่เกิดค่าไล่มันยังไม่เยอะมากนะครับผมประมาณนี้ครับสเตนประมาณเกือบ600นะครับผมก็มีรูนสเตนอยู่2อันนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับก็เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยมีอยู่แค่นี้นะครับผมสเตตัสประมาณนี้มีสเตนอยู่แล้วก็มีเลือดมีอะไรนิดหน่อยนะครับมีดาเมจขนาดกลางที่เหลือก็ไม่มีอะไรพิเศษนะแล้วก็นี่คือดาเมจที่ผมทำได้ครับจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยผมต้องบอกว่าผมฟาร์มอยู่คนเดียวครับแล้วก็จู่ๆพี่นินจาดาวจายทองก็จะพยายามมาทับผมครับแต่ผมว่าตัวผมมันก็ฟาร์มเก่งอยู่นะดาวทองก็น่าจะเอาผมไม่ลงเท่าไหร่หรอก ออกมาทางขี้โม้ซะแล้วไหวไม่ไหวฟาร์มเป็นยังไงก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นสภาพตรงนี้เลยนะครับสกิลหลักที่ผมใช้ฟาร์มจะมีแค่สกิลเดียวคือสกิลชาร์ดูสแลปอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เลยซึ่งในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะทับเขาอยู่นะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของตัวนินจากายเนี่ยแหละครับว่าเฮ้ยผมมองว่ามันเหมาะกับคนงบน้อยยังไงแล้วทำไมมันถึงไม่เหมาะกับคนงบกลางงบเยอะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังสงสัยนะครับผมแบ่งงบยังไงก็คนงบน้อยนะครับก็คือคนที่ของในตัวเนี่ยตีบวกไม่เกินบวก8ครับตามหินกันลดที่มันมีในเกมตอนนี้นี่แหละแล้วก็ออฟในตัวของคุณครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นออฟพายอนอาจจะมีออฟกิฟบางช่องถ้าเกิดว่าออฟช่องนั้นเนี่ยมันเป็นโล่อะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธ2มือหรือว่าอะไรแบบนี้คือทำไม่ไหวละส่วนใหญ่ในตัวเป็นออฟย่อนผมจะจัดให้ผู้เล่นกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มคนงบน้อยนะครับใครที่งบเกินนี้ไปเนี่ยมันก็ไม่เช่าพวกนี้ละมันจะไม่ใช่คนงบน้อยแล้วซึ่งผมมองว่าอาชีพนี้มันจะเริ่มไม่ค่อยเหมาะแล้วครับอาชีพนี้มันน่าเล่นยังไงครับผมก็มาบอกเลยครับว่าหลังจากการปรับมาครับมันปรับสกิลมาหลายอย่างมากเลยแต่ที่ผมมองว่าเป็นไฮไลท์ที่ผมจะพูดถึงในคลิปในวันนี้เพราะผมจะไม่พูดถึงทั้งหมดนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกิลน็อตวินกับสกิลชาร์โดว์สแลชนะครับยังไงผมขออภัยเรื่องเสียงเลยนะครับพอดีช่วงนี้เป็นไข้หวัดอยู่แล้วก็ไม่มีเวลาอัดคลิปแล้วต้องทำวันนี้เท่านั้นสกิลเขาปรับมา2อันครับผมสำหรับน็อตวินเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่มี2เวอร์ชันใช้ตอนไม่หายตัวก็ได้หรือจะใช้ตอนหายตัวก็ได้ถ้าเกิดว่ามุดแล้วครับมันจะเป็นเวอร์ชันที่แรงขึ้นดาเมจจะเป็นท่าชาร์โดว์แล้วนั่นนะครับที่เลเวล10ดาเมจจะเท่ากับ 750% ของ PX บวกกับสเตนคูณพันครับตัวผมสเตนประมาณเกือบ600ใช่ไหมครับตี500ก็แล้วกันกลมๆ500คูณพันนะครับดาเมจ500,000นะครับยืนพื้นตรงเนี้ยยังไม่คิดอะไรอย่างอื่นเลยแรงมากเลยนะครับผมสกิลนี้ครับถ้าเกิดว่าฆ่าเป้าหมายได้มันเป็นสกิลกลุ่มปล่อยเอาไปด้านหน้านะครับมันจะรีเซ็ตคูลดาวน์สกิลตัวเองเลย4 วินาทีซึ่งสกิลเนี้ยฟิกมันอยู่ที่4 วิแปรผัน20 วิที่เลเวล10ครับคือคูลดาวน์ไม่เยอะจริงๆแล้วมันเป็นสกิลที่แรงมากเลยครับแต่ว่ามันใช้ได้รัวๆไม่ถึงกับรัวซะทีเดียวเพราะว่าอยากจะใช้แบบแรงๆมันต้องมุดก่อนแล้วช่วงต้นเกมนะครับนินกายมันมีสกิลมุดอยู่สกิลเดียวอย่างมิสแลนครับซึ่งมันมีฟิกอยู่10 วิมันก็เหมือนกับบังคับคูลดาวน์ไกลๆว่าคุณจะใช้น็อตวินในทุกๆ10 วิครั้งอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องค่อนข้างคุมมือนิดนึงเวลาใช้แต่มันเป็นสกิลที่ค่อนข้างพึ่งพาได้ตอนที่คุณพึ่งเป็นนินจาครับวันแรกคุณเป็นนินจาแล้วคุณก็ได้สกิลนี้มาใช้แล้วแรงสุดๆเลยครับผมมีรูปนึงที่แคปลงเพจไปให้ดูวันแรกก็ตีหลายหมื่นแล้วทีนี้ครับไอ้สกิลหากินหลักๆของเขาเนี่ยมันจะเป็นสกิลชาร์โดว์สแลชครับสกิลเนี่ยมันจะใช้ตอนหายตัวเหมือนกันแต่ใช้แล้วไม่หลุดครับผมใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะปล่อยร่างเงาออกไปโจมตีครับ
โดนทั้งหมด6ฮิตเนี่ยจะทำดาเมจเท่ากับ 73% ของ Ping Attack บวกกับสเตนคูณ180หรือถ้าเกิดว่าเรา6ครั้งมารวมกันมันจะทำดาเมจเท่ากับสเตนคูณ1080ครับสกิลนี้เนี่ยมันจะทำงานคล้ายๆกับสกิลโอมนิสแลชของจักเกอร์นอตใน Dota ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเคยเล่นนะหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เคยเล่นนะครับก็อยากจะให้พยายามดูนิดนึงครับผมเนี่ยครับที่ผมใช้มันจะปล่อยร่างเงาออกไปแล้วก็ฟันถ้าเกิดเป้าหมายไม่ตายในทีเดียวครับดาเมจมันก็จะขึ้นเบิ้ลๆกันอย่างที่ผมเห็นดาเมจของผมเนี่ยอยู่ที่ฮิตละประมาณ100,000นะครับถ้าเกิดว่ามันตายไปเลยนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป้าไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายที่อยู่ในระยะเยอะดาเมจก็จะทำดาเมจได้ไม่เต็มที่เวลาไปตีบอสก็ต้องเล็งจังหวะดีๆนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่เป็นสกิลที่ดาเมจค่อนข้างแรงเลยครับเรียกได้ว่าแรงกว่าน็อตวินซะอีกถ้าเกิดว่าโดนทุกเป้าเข้าไปนะครับสกิลนี้ครับผมก็ฟรีคูลดาวน์3 วิใช้แล้วหายตัวไม่หลุดอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับแต่นินจาในเวลาหายตัวมันค่อนข้างเปลืองยานิดนึงเพราะว่ามันจะใช้แม็ก SP 5% ทุกวินาทีด้วยนะครับเป็นอาชีพที่กินยาเยอะมากๆถึงแม้ว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันฟาร์มได้โอเคเนี่ยแต่มันก็ค่อนข้างเปลืองยาระดับหนึ่งเหมือนกันครับผมทีนี้ครับไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วเรามาพูดถึงเรื่องของความสามารถในการฟาร์มของเขากันดีกว่าอย่างที่เพื่อนเห็นตรงนี้ครับผมว่าเป็นอาชีพที่ฟาร์มค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นเกมเนี่ยดาเมจแบบเหลือๆนะครับผมก็สบายๆครับคนเนี้ยของเยอะกับผมมากแต่ผมไม่อยากเปิดของเขาเดี๋ยวชื่อเขาจะโผล่นะครับก็นั่นแหละดาเมจค่อนข้างโอเคคนทับที่ยากทั้งที่ของในตัวผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับไม่มีอะไรเลยของธรรมดามากใครก็ทำได้ครับยังทำดาเมจได้ขนาดนี้เท่าที่ผมลองฟาร์มมานะครับมีเจเนหรือแม้กระทั่งบาทเคยพยายามจะมาทับที่ผมครับก็บอกเลยว่าทับไม่ลงกันครับมันเป็นตัวที่คุณสามารถที่จะอุ่นใจได้ระดับนึงว่าเวลาคุณปล่อยฟาร์มเนี่ยเวลาคนโดนคนทับที่ครับเช้ามายังไงคุณก็จะได้ EXP ส่วนใหญ่นะครับคนทับค่อนข้างยากมากๆตราบใดที่ยาคุณไม่หมดข้อเสียของมันคือมันเป็นอาชีพที่เวลาฟาร์มเนี่ยเปลืองยามากนะครับเท่าที่ผมลองมานะครับผมตอนนี้ผมขยับไปใช้ยาม่วงแล้วแค่ผมไม่ได้สลับมาลงตรงนี้เนาะมันจะใช้ยา1สแต็กคือประมาณ999ขวดเนี่ยประมาณ5ชั่วโมงครับปกติผมจะปล่อยบอทของผมฟาร์มอยู่ประมาณ 10-12 ชั่วโมงแล้วแต่วันผมก็จะซื้อยาไว้2สแต็กมันจะพอดีถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับอาชีพที่เป็นราชาในการฟาร์มเลยอย่างเจเนติกสายทุบช่วงต้นเกมนะครับผมมองว่าดาเมจของตัวมันเองเนี่ยมันแรงกว่าเจเนครับแต่ว่าเวลาไปฟาร์มเจเนฟาร์มสบายกว่าเพราะเจเนไม่เปลืองยาตัวเรายาหมดเมื่อไหร่ก็ยืนง่อยเลยนะครับจะไม่เหมือนกันทีนี้ครับไปดูในเรื่องของการ PVP กันบ้างครับผมสำหรับในการ PVP นะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปตัวอย่างเนี่ยคอยเล่นให้เพื่อนๆดูครับก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วขัดหูขัดตายังไงผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่สเต็ป PVP ค่อนข้างแย่มากแล้วผมก็เล่นนินจาไม่เป็นด้วยอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับนินจานะครับสกิลหากินเวลา PVP ของเขาคือสกิลมิสแลนด์นี่แหละซึ่งไอ้สกิลแบบนี้ครับใช้ PVP มันดีมากเพราะว่ามันเป็นสกิลประเภทที่ดาเมจซอยไปหลายฮิตซึ่งมันจะได้เปรียบเวลาเข้าสูตรคำนวณ PVP ครับดาเมจมันจะค่อนข้างแรงกว่าสกิลที่ออกมาเป็นฮิตเดียวหนักๆนะครับผมก็ลักษณะการเล่นของมันจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นอาชีพประมาณว่าเป็นอาชีพที่เหมือนนักฆ่าครับนินจามันคือนักฆ่าแหละแบบล่อไปตีข้างหลังปัญหาของมันก็คือตอนที่เขายังไม่เป็นคลาส3ดีกว่าตอนที่เขายังไม่เป็นคลาส3นะครับสกิลหายตัวเขามันจะมีสกิลเดียวคือมิสแลชที่มันต้องวิ่งเข้าไปจิ้มศัตรูระยะประชิดเลยถึงจะหายตัวได้นะครับสกิลอย่าง Cast Off หรือสกิลอย่าง Shadow Jump ที่จะสามารถหายตัวได้เนี่ยมันก็ต้องพึ่งพาสซีฟ Hidden Miss ที่ได้ปลดตอนคลาส3ก่อนก็จะทำให้อาชีพมันเนี่ยค่อนข้างเงอะงะนะครับเวลาเปิดเข้าฝั่งศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างใช้สเต็ปเยอะนะครับแล้วคนสเต็ปง่อยอย่างผมเนี่ยจะมีปัญหามากเลยทีเดียวคือคุณต้องเลือกว่าเฮ้ยห้ามยืนอยู่เป็นกลุ่มนะศัตรูที่เราจะเปิดเนี่ยต้องไม่ใช่ตัวที่แบบว่ามี AOE เยอะแบบที่เราตีไปปุ๊บเวลาเราหายตัวเราโดนดาเมจมุดมันจะหลุดนะครับพอมุดหลุดเราใช้สกิลไม่ได้มันก็จะพึ่งพาไม่ค่อยได้ใช่ปะก็ต้องแบบเลือกเป้าดีๆนิดนึงครับก็ต้องเป็นพวกไนท์พวกพาราหรือไม่ก็พวกเจเนทุบในของโปรดเลยครับผมถ้าเกิดว่าเขาวิ่งมาคนเดียวนะครับก็พยายามไปบวกกับพวกนี้ก่อนนะครับหรือไม่ก็วิ่งตามเพื่อนไปเนียนๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ปุ๊บหายตัวจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเล่นได้นะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้เราเล่นได้นะดาเมจมันจะจัดจ้านมากแต่ถ้าเกิดว่าเกมไหนคุณเล่นไม่ออกเลยครับมันก็จะไม่มีดาเมจเลยเหมือนกันก็อาชีพนี้ในช่วงต้นเกมคุณอาจจะเจอปัญหานิดนึงที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนเริ่มเลเวล50แล้วคุณยังไม่มีพานาเซียไงครับเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องการค้าขายไปหมดแล้วก็โดนพิษก็อาจจะโดนหลุดออกมาได้ต้นเกมมากๆที่คนยังใส่เซต25เลยนะครับคุณปล่อยสกิล Shadow Slash ไว้นะครับไปโดนคนสะท้อนกลับมาเนี่ยก็หลุดออกมาได้เหมือนกันมันอาจจะรำคาญตรงนี้นิดนึงแต่ดาเมจมันแรงมากครับอาชีพที่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะอย่างเจเนสายทุบนะครับผมเท่าที่ผมเจอมาครับโดน Shadow Slash ของผมไม่เกิน2ครั้งตอนนี้เลเวลผมเริ่มเยอะขึ้นผมเริ่มตีแรงขึ้นก็วันฮิตแล้วนะครับสบายๆไม่มีปัญหาแค่เรารอให้เขาปายาใส่เราก่อนเพื่อให้เรามุดได้ง่ายๆนะครับอะไรประมาณนี้อาชีพนี้ครับผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับคนงบกลางงบเยอะเลยถ้าเกิดว่าเอาไป PVP นะก็เพราะว่าปัญหาของกลุ่มคนพวกนี้ที่เจอก็คือคุณจะเริ่มเจอกลุ่มคนที่เขาสามารถทำค่า PVP ได้พอโดยที่มีวิทย์ระดับหนึ่งด้วยแล้วตัวเขานะครับ
มีความถึกแล้วก็มีความแรงอยู่ระดับหนึ่งซึ่งกลุ่มคนงบน้อยเนี่ยมันจะทำอะไรอย่างนี้ยังไม่ค่อยได้ครับถ้าเกิดว่าอยากให้มีความแรงระดับหนึ่งมันก็จะไม่ค่อยถึกมากถ้าเกิดว่าอยากให้ยืนได้มันก็จะเบาไปเลยนะครับอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วคุณจะเจอปัญหาว่ากลุ่มคนงบกลางครับคุณจะเริ่มเจอสกิลแองเจลัสซึ่งผมคงไม่ต้องอธิบายว่าทำไมนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นคนงบกลางส่วนใหญ่จะรู้อยู่แล้วสกิลเนี่ยตัวแสบเลยครับคุณมาเล่นอาชีพกายภาพสายเจาะเนี่ยแล้วเป็นอาชีพอาวุธ2 มือที่เจาะมาเยอะซะด้วยนะครับบอกเลยว่าลำบากนะครับมีสิทธิ์โดนสะท้อนตัวแตกได้ง่ายๆผมก็เลยไม่แนะนำให้คุณเล่นแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนงบน้อยนะครับผมมองไม่เห็นเลยว่ามันจะมีอาชีพอื่นอะไรอีกที่คนงบน้อยเล่นโอเคแล้วสามารถแบกใน PVP เวลาที่ตีงบน้อยกับงบน้อยเจอกันได้ตัวเนี้ยคือตัวนั้นเลยครับนินจากายภาพน่าสนใจมากๆและหลายคนอาจจะถามผมว่าเฮ้ยเล่นนินกายทำไมไม่ไปเล่นนินเวทดีกว่านะครับผมอันนี้เป็นเหตุผลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล่าบอสส่วนหนึ่งด้วยครับเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องการล่าบอสก่อนละกันไหนๆละเพื่อนๆคนไหนครับที่กำลังตามหาโปรแกรมใช้สำหรับบอร์ดเกมมือถือออนไลน์อยู่วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ Cloud Phone จาก UG Phone มาแนะนำครับตัว UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นมือถือเช่าเครื่องนึงและเป็นมือถือจำลองที่เราไปจ่ายตังค์เช่ามาครับด้วยค่าเช่าสุดคุ้มเป็นแค่วันละ8 บาทเท่านั้นนะครับแทนที่เราจะเอาโปรแกรมเกมของเราเนี่ยเปิดบอร์ด24 ชั่วโมงในมือถือของเราแล้วก็เอามาลงใน Cloud Phone เครื่องนี้แทนครับผมเพื่อที่จะให้มือถือของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นไม่ได้ใช้งานมันหนักเกินไปไม่ต้องมากังวลเรื่องของเครื่องร้อนต้องคอยชาร์จแบตเพื่อให้มือถือใช้งานได้นะครับโดยที่ตัว UG Phone เนี่ยเข้ามาเช็คบอทก็สามารถทำได้ง่ายมากครับเพราะว่าโปรแกรมของเขารองรับระบบปฏิบัติการทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS ที่ Cloud Phone ส่วนใหญ่ไม่รองรับกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะดาวน์โหลดมาทดลองใช้สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทางลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ที่ด้านล่างหรือใส่โค้ด RX Mr. L เป็นส่วนลดเพิ่มเติมครับแลกรับเพชรส่วนลดมูลค่า35 บาทได้ทันทีเลยครับอย่าลืมไปดาวน์โหลด UG Phone มาใช้กันนะตัดภาพกลับมาที่การล่าบอสครับผมหลายคนเนี่ยเขาแบบจะมองว่าเฮ้ยโอ้โหแล้วมันจะล่าบอสยังไงวะคือดูแล้วเนี่ยสกิลที่แรงของเขาต้องใช้ตอนหายตัวอันนึงใช้แล้วหายตัวหลุดอันนึงมีคูลดาวน์ฟิกก็ตั้ง3 วิระหว่างที่รอคูลดาวน์ก็คือทำอะไรไม่ได้ยืนแห้งอย่างนั้นเหรอคำตอบคือใช่ครับถ้าเกิดว่าไม่มีพระมาโอเปอร์แกฟิกตรงนี้ออกให้หรือคุณไม่ได้ใช้อาวุธเงาที่ผมจะเปิดให้ดูต่อไปแป๊บนึงเนี่ยครับมาช่วยเนี่ยคุณไม่ยืนแห้งจริงๆครับซึ่งถ้าเกิดว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยดาเมจคุณจัดมากนะครับคุณหายตัวทีนึงอ่ะถ้าเกิดว่ามุดเลเวล10แล้วเนี่ยคุณปล่อยชาร์โดสแลชได้3 ครั้งกับปล่อยนอตวินได้ทีนึงมันทำดาเมจได้ประมาณสเตนคู 4,000 ทุก10 วิผมว่ามันแรงมากเลยนะครับซึ่งดาเมจมันเนี่ยไม่แรงเท่าเจเนครับแต่ไม่ขี้เหร่เลยครับเรียกว่าน้องๆเจเนช่วงต้นเกมเลยก็ว่าได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนงบกลางหรือว่าอะไรขึ้นไปเยอะกว่านี้นะครับคุณก็จะต้องพยายามหาอะไรมาแทรกซึ่งสกิลอื่นๆเนี่ยมันบัฟมาก็จริงแต่มันไม่ได้แรงเหมือนกับ2 สกิลนี้ครับมันก็จะเริ่มมีปัญหาผมคุยกับลูกเพจคนนึงหลังไมค์อยู่ตอนนี้เขาเงาเยอะแบบระดับเงา8 เงา 9ครับเขายังรู้สึกว่าเขาหาคอมโบที่ลงตัวไม่ค่อยได้เลยสำหรับนินกายแต่เขารู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกดีเขาเลยจะลองเล่นดูหลายๆอย่างนะครับส่วนตัวผมจะไม่ค่อยแนะนำให้คุณเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีอาชีพอื่นในช่วงงบเท่ากันที่ทำดาเมจได้ดีกว่าอย่างเช่นนินจาเวทนะครับเล่นง่ายกว่าทำดาเมจได้ดีกว่าเยอะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นนินกายไปล่าบอสอย่างที่บอกไปครับคนงบน้อยนะต้นเกมโอเคพอเข้าช่วงกลางเกมคนอื่นเริ่มแรงนะครับดาเมจคุณจะเริ่มดรอปละทีเนี้ยคุณจะแรงกลับมาได้คุณต้องพึ่งพระสมุดคอยโอเปอร์ให้คุณหรือคุณต้องอ่านเงาขึ้นมาครับซึ่งคุณจะมีอาวุธเงาที่มันเริ่มปลดที่เงา4ของสกิล Hidden Mist หรือสกิล Shadow Mist ผมพูดผิดนะครับเป็นสกิล Shadow Mist นะครับผมก็สกิลนี้ครับเวลาคุณหายตัวเนี่ยมันจะลดค่าฟิกของคุณลงที่เงา6ที่ชาวบ้านพอจะทำได้นะครับมันจะลดฟิกของคุณลง 2.2 วินาทีครับซึ่ง Shadow Slash เนี่ยฟิก3 วิครับมันจะเหลือแค่ฟิกประมาณ 0.8 วิซึ่ง motion skill นี้มันประมาณ 0.3 วิก็เรียกได้ว่าแทบจะใช้ต่อเนื่องได้แล้วด้วยความที่อาวุธเงาของนินจากายเนี่ยถูกวินคลี่ครับผมฮอคักในราคาแบบ 2,000 อะไรเงี้ยคุณสามารถทำเงาเยอะกว่านี้ได้ถ้าเกิดมีความอดทนพอครับถ้าเกิดว่าขยับไปถึงเงา7เงา8ได้เมื่อไหร่คุณจะใช้สกิลนี้ได้รัวๆทันทีแต่มันมีเงื่อนไข UR effect อันนี้ครับอยู่แค่5 วิคูลดาวน์25 วิก็หมายความว่าทุกๆ20 วิใช้ได้ครั้งหนึ่งมันพอมาแก้ขัดกับโอเปอร์ได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยครับมันจะเลยทำให้ผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่ได้ล่าบอสดีขนาดนั้นมันมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขมาเทียบกับบรรดาพวกอาชีพคนงบน้อยด้วยกันมันก็ล่าบอสไม่ขี้เหร่ครับผมถึงมันจะเป็นตัวตีใกล้แต่มันไม่ได้ตีใกล้ขนาดเจเนแล้วเวลาหายตัวเนี่ยนินไก่วิ่งเร็วมากครับเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีเลยคนงบเยอะครับก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอานินไก่ไปล่าบอสแล้วคุณไปโซโล่บอสเนี่ยสกิลที่แรงๆคุณต้องหายตัวตีพอคุณหายตัวปุ๊บบอสมันเล็งคุณมันเห็นคุณได้ตอนมุดนะครับเขาตีปุ๊บมุดคุณโผล่คุณใช้สกิลแรงๆไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับก็แนะนำว่าให้ไปเล่นตัวอื่นดีกว่าคนงบน้อยอาจจะมีคำถามเมื่อกี้ครับที่ผมยังคาไว้ไม่ได้ตอบก็คือไปเล่นนินเวทดีกว่าไหม
ผมมี2เหตุผลในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนนะครับผมไม่ได้ห้ามคุณเล่นนินเวทนะเพราะว่าคุณจะเล่นอาชีพอะไรสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับความชอบของคุณครับเหตุผลที่ผมมองว่านินกายดีกว่านินเวทนะครับหลักๆแล้วมันมาจาก2อย่างอันแรกเลยก็คือนินเวทมันเป็นอาชีพเมตาที่คนงบกลางกับคนงบเยอะโดยเฉพาะคนงบกลางครับเล่นกันเยอะมากเยอะกว่าสมัยชูล่าที่คิดอีกเพราะมันเก่งจริงๆครับด้วยความที่มันฮิตคนต้องการของมันก็ค่อนข้างเยอะราคาของวัตถุดิบทำอาวุธเงาของมันจะสูงมากครับอาวุธอะไรต่างๆมันจะแพงมากมันก็จะทำให้ค่อนข้างเล่นลำบากแล้วมันเป็นอาชีพที่ถ้าเกิดว่าดาเมจอยากจะสุดเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธทองที่เป็นอาวุธบอสของเขาด้วยนะครับซึ่งผมมองด้วยเรทราคาของมันตอนนี้ครับคนงบน้อยเล่นไม่ไหวครับถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์อะไรพวกนั้นมาช่วยนะครับคุณดรอปของลงมาเล่นนินกายนะครับราคาของที่ถูกเป็นขี้ตอนนี้คนงบน้อยยังไม่รู้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็เล่นแล้วมันจะทำอะไรได้ในเซิร์ฟนี้ผมเห็นนินกายน้อยมากแต่ส่วนใหญ่คนที่เล่นก็คือจะเล่นเป็นทุกคนเขาจะเล่นคอมโบเดียวกับผมนั่นแหละนะครับก็น้อยมากครับราคาของที่ถูกสุดคุณปั้นตัวด้วยงบเท่ากันเทียบนินกายกับนินเวทนะครับมันทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่ากันมากๆแล้วด้วยงบของคุณครับคุณดันเงาสูงๆไม่ได้คุณไม่เล่นนินกายคุณ PVP สนุกกว่านินเวทมากนะครับนินเวทคุณเต็มที่ยังไงมันก็จะตันอยู่ที่เงา6คุณทำเงา7ไม่ไหวแน่ๆถ้าเกิดว่าไม่อาศัยก็ค่อยแลกเก็บเอาเป็นแรมปีครับเป็นหลักปีครึ่งเผลอๆคุณจะทำได้เหตุผลที่2ครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนงบน้อยอย่างที่ผมบอกไปคุณเป็นออฟกิฟไม่ไหวใช่ไหมครับอาชีพนี้มันเป็นอาชีพ2มือนะครับนินเวทคุณจะมีปัญหากับบอสทันทีนะครับบอสแพทใหม่เนี่ยผมยังแกะค่าพลังป้องกันของทางเวทไม่เสร็จแต่ของทางกายนะครับตัวที่ถึงที่สุดนี่ดิเฟนซ์ทะลุ 300% ขึ้นไปแล้วนะครับคุณจะไปเอาค่าเจาะค่าโบจากไหนเนี่ยมาสู้กับบอสพวกนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีออฟกิฟมันดันไม่ขึ้นนะครับสู้คุณไปเล่นนินกายดีกว่าไหมที่มันสามารถใช้ประโยชน์จากการที่มีสเตตัสเยอะมาเป็นตัวคูลดาเมจสกิลเนี่ยได้ดีกว่าก็ไม่ได้บอกว่าดีกว่านะครับแค่ให้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจสุดท้ายแล้วเพื่อนๆอยากจะเล่นอาชีพอะไรอันนี้มันแล้วแต่ที่เราชอบแล้วครับผมโอเคสุดท้ายนี้นะครับทิ้งท้ายคลิปกับผมเรามาพูดถึงเรื่องของอาชีพต่างๆที่ผมมองว่าคนงบน้อยเนี่ยน่าเล่นในเมตาปัจจุบันตอนนี้ดีกว่าครับผมซึ่งก็จะประกอบไปด้วยประมาณ 4-5 ตัวละมั้งก็ตัวแรกเลยครับตัวที่ผมมองว่าดีที่สุดเลยนะครับไม่ใช่นินกายที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นบาดแดนครับบาดแดนตอนนี้เนี่ยมีการบัฟกลับขึ้นมาอีกครั้งครับก่อนหน้านี้เขาโดนเนิร์ฟไปทำให้ไม่มีคนเล่นเลยตอนนี้นะครับเขาได้บัฟกลับมาแล้วจะเป็นเรื่องของสแต็กในอาวุธเงาครับที่ทำให้เขาสามารถเก็บค่าตัวคูณได้ง่ายขึ้นตัวคูณมันอาจจะไม่เยอะเท่าเดิมแต่เวลามันได้กลับมาระดับหนึ่งไม่นานเท่าเดิมแต่ถือว่าโอเคตอนนี้สแต็กมันเก็บได้แล้วนะครับมันจะเป็นอาชีพที่เก่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นฟาร์มล่าบอสหรือว่า PVP ครับผมแค่ว่าในสถานการณ์เขาต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นซัพพอร์ตไม่ใช่ตัวแบกนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณคิดอะไรไม่ออกนะครับเล่นเกมนี้ครั้งแรกอยากจะได้อาชีพที่เล่นง่ายที่สุดแล้วก็หาตีไม่ยากแบบสบายๆ easy mode ก่อนทดลองอะไรอย่างนี้แบบเล่นเซิร์ฟแรกแล้วอาจจะเปลี่ยนไปเล่นเซิร์ฟอื่นที่เพิ่งเปิดอะไรอย่างนี้นะครับแนะนำว่าไปเล่นบาดแดนโดยเฉพาะแดนก่อนนะครับคุณจะเล่นสบายมากๆแล้วพอมีความรู้พื้นฐานกันเรื่องเกมมากขึ้นเนี่ยค่อยลองเล่นอาชีพอื่นๆที่แปลกๆดูก็ได้ครับยังไงซะอาชีพ5 ดาวผมมองว่ามันมีแค่ตัวเดียวตัวนี้นี่ผมไม่นับรวมพระนะครับอาชีพตัวเลือกตัวต่อมาครับก็จะเป็นนินกายที่พูดไปถึงในคลิปวันนี้เนี่ยแหละครับผมมองว่าอาชีพนี้นะครับมันจะเป็นอาชีพที่ฟาร์มค่อนข้างโอเคจริงๆแล้วมันฟาร์มเก่งเนี่ยมันเปลืองยาไปหน่อยครับผมก็เลยให้ฟาร์มดีไม่ได้เอาเป็นโอเคก็แล้วกันโอเคไปทางค่อนข้างดีนะครับล่าบอสแบบพ่อทูไถไม่ดีครับแค่พอล่าได้ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมีตี้มีพระอะไรมาอย่างนี้ครับก็คือล่าได้ถ้าไม่มีก็เงื้องาหน่อยนะครับผมแล้วก็ PVP เนี่ยสนุกครับผมมองว่ามันเป็นตัวในบรรดาคนงบน้อยตัวเดียวที่สมมติว่าตีงบน้อย2 ตีเจอกันชนกันเนี่ยมันพอจะโผล่ขึ้นมาแบกตีได้ตัวอื่นมันทำอย่างนี้ไม่ได้ครับในบรรดาอาชีพคนงบน้อยที่เล่นดีๆนะก็เอาไว้เป็นทางเลือกอะไรประมาณนี้ซึ่งผมมองว่าคนงบน้อยนะครับมันจะไม่มีอาชีพอะไรที่ออปชั่นทำแบบนี้ได้ตัวต่อมาที่จะพูดถึงครับก็คืออาจจะเป็นด้านตรงข้ามของนินกายในมุมมองผมครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่เน้น PVP ช่างหัวมาเลยนะครับผมฟาร์มมาแบบพอได้นะครับช่วงต้นเกมอาจจะโดนทับทีต้องอดทนหน่อยแต่คุณจะล่าบอสเก่งมากก็คือสไนเปอร์สายคลิครับอาชีพสไนเปอร์สายคลิเนี่ยครับผมเขาจะได้สกิลที่ทำให้เขาตีบอสแรงเนี่ยอย่าง precision shot ตอนนี้เป็นคลาส 3ก็คุณต้องกำกืนฝืนทนนิดนึงครับจนกว่าจะเปลี่ยนคลาส 3ซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณครึ่งปีเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนเมื่อนั้นนะครับคุณจะล่าบอสแรงเป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆก็แนะนำในการล่าบอสสำหรับคนงบน้อยที่สุดแล้วนะครับตัวหนึ่งนอกจากคุณอยากจะสบายตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าไม่อาศัยแบกตี้เองคนเดียวไปเล่นบาดแดนก็จะสบายกว่าอาชีพต่อมาที่จะพูดถึงครับเป็นอาชีพยอดฮิตในเซิร์ฟใหม่ครับอย่างเจเนติกสายทุบกับผมอาชีพอย่างเจเนทุบนะครับผมก็เคยพูดไปถึงหลายครั้งแล้วนะครับก็มันจะเป็นอาชีพที่เก่งช่วงต้นเกมมากๆสาเหตุความเก่งของมันครับมันมาเหมือนกับว่าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเขาเหมือนได้สกิลคลาส 3มาใช้ก่อนอาชีพอื่นดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่ออาชีพอื่นครับเริ่มทำของเริ่มมีเลเวลเริ่มมีคลาสตามขึ้นมาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นไฮคลาสกันแล้วดาเมจมันก็จะเริ่มดรอปลงมาไม่ได้แรงโดดละพออาชีพอื่นเนี่ยเขาเป็นคลาส 3กันหมดครับดาเมจเนี่ยมันก็จะพอๆกัน
กับเจเนทูบของคุณเจเนทูบตอนคลาส3นี่มันไม่ได้เบานะครับผมไม่ได้อยากให้คุณเข้าใจผิดตรงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนงบน้อยนะเจเนทูบที่คลาส3ไม่เบาครับดาเมจมันกลางๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนงบกลางงบเยอะเนี่ยเจเนทูบเทียบกับออปชั่นอื่นที่เขามีมันเบานะครับเขาก็เลยจะบอกกันว่าเจเนทูบมันเบาตอนหลัง ถ้าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวไปสรุปอย่างนั้นก็ไม่ได้มันจะเป็นอาชีพที่ฟาร์มสบายโดยเฉพาะตอนต้นเกมครับผมแบบแบกดันแบกอะไรเพื่อนๆได้เลยครับมันเก่งมากๆแถมล่าบอสได้ด้วยทำได้ทุกอย่างครับแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเริ่มผ่านไปครับผมความสามารถอะไรต่างๆก็จะเริ่มดรอปลงครับมันก็จะเหลือแค่การฟาร์มที่เด่นขึ้นเวลาตีบอสนะครับคุณงบน้อยคุณไม่สามารถทำตัวให้มันแรงกระถึกมาพร้อมๆกันเพื่อจะไปตีบอสได้นะครับก็มันก็จะตีบอสยากๆไม่ค่อยไหวเวลาลง PVP มัน PVP ไม่ค่อยเก่งในต้นเกมอยู่แล้วครับแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยคือคนยังตีกันไม่แรงก็ยังพอวิ่งกันไปขุดขวดได้แต่ถ้าเกิดว่าคนเริ่มตีแรงกันเมื่อไหร่มันก็จะเริ่มทำอะไรไม่ได้ครับหลายๆคนก็คงเข้าใจตรงส่วนนี้ดีก็จะมีเรื่องการฟาร์มที่มันก็จะเก่งไปเรื่อยๆนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าใครมีจุดประสงค์ที่จะเล่นอะไรแบบนี้นะครับก็เล่นได้ครับเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเล่นง่ายประหยัดยาด้วยครับอาชีพต่อมาครับตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำให้เล่นก็คือพาราโลครับพาราโลเนี่ยคนงบน้อยครับถ้าเกิดว่าคุณคิดอะไรไม่ออกนะครับอย่าได้อาชีพเล่นง่ายๆทำได้ทุกอย่างคือผมอยากทำได้ทุกอย่างเลยครับแล้วก็ไม่เอาตัวซัพพอร์ตได้ไหมก็เป็นพาราโลแล้วกันครับกึ่งตัวแท้งเกมนี้ไม่ได้ต้องการตัวแท้งนะครับผมบอกตรงๆเลยก็พาราโลเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่กลางๆทุกอย่างแต่ไม่ได้เก่งสักอย่างมันแค่ถึกแล้วก็เล่นง่ายนะครับเป็นตัวตีใกล้ตัวเดียวที่ผมจะแนะนำให้คนงบน้อยเล่นนอกจากนินกายนี่มันตีใกล้แต่สกิลมันยังมีระยะนะครับมันไม่ถึงกับใกล้ติดตัวเหมือนกับพาราเนี่ยมันถึกครับเป็นตัวตีใกล้แบบที่พอจะทำให้ยืนบอสได้ตัวเดียวแต่ไม่ใช่ยืนได้หรือเป็นอวตารทุกตัวนะครับก็ต้องมีจังหวะหลบจังหวะอะไรเหมือนกันเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่จริงๆเลยผมจะไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่เพราะว่าคุณต้องมีความรู้ในการทำของระดับหนึ่งครับไม่งั้นมันจะตีเบามากเลยทีเดียวครับผมคุณจะไม่สามารถวันฮิตมอนได้นะครับแล้วมันก็จะมีปัญหาในการเล่นระดับหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นเนี่ยมันจะเริ่มวันฮิตมอนได้ช่วงประมาณเลเวล60เนี่ยนะครับ60แล้วมันก็จะเริ่มสบายคุณต้องมีสัตว์ช่วยในส่วนของค่าได้สักนิดนึงครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของคลิปในวันนี้ก็หวังว่าอาชีพนินจากายภาพที่ผมมาลองเทสเพื่อนๆเล่นดูวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนงบน้อยที่อยากจะรักการ PVP ครับผมให้หยิบไปเล่นเป็นทางเลือกใหม่แก้เบื่อได้นะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม channel ของผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ